สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเมนบอร์ดกันนะครับเป็นเมนบอร์ดของเครื่องเชื่อมนะครับก็แจ้งผมมาว่าไฟ24ไม่ออกนะครับแล้วก็ส่งมาเฉพาะไอ้เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้ตรวจสอบในเบื้องต้นนี่ยังไม่ได้จ่ายไฟอะไรเข้าไปนะครับพอเปิดออกมาจากกล่องนี่ก็เห็นลักษณะเจ้าตัวหลักเซอร์วิสนะครับเนี่ยลักษณะนี้นะแล้วก็มีรอยลวดรอยตะกั่วนะครับแก้ไขวงจรอยู่นะครับแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้นะครับซึ่งเท่าที่ผมวัดดูแล้วเนี่ยก็ไฟไม่เข้าหม้อแปลงนะครับแล้วก็เจ้าตัวหม้อแปลงนี่อาจจะมีปัญหาด้วยปกตินะครับปกติไฟก็จะเข้าด้านนี้นะครับเป็นขั้วบวกนะตรงนี้เป็นขั้วบวกเสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดนะอันนี้ขั้วบวกนะครับแล้วก็มาที่หลักเซอร์วิสตรงนี้2หลักตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เป็นขั้วบวกขั้วบวกนี่ก็จะวิ่งมาที่เจ้าตัว IGBT นะครับเนี่ย IGBT นะ IGBT เนี่ยเขาจะมี2ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นไฟบวกก่อนจะรับไฟบวกนะครับแล้วก็จะสวิตช์จากไฟบวกตรงนี้ลงมาด้านนี้นะครับแล้วก็ครบกล่าวที่ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นไฟบวกก็จะเข้าที่ขากลางนะครับเนี่ยขาที่2นะเนี่ยขาที่2แล้วก็จะเข้ามาที่หลักเซอร์วิสก่อน1หลักนะครับก็น่าจะเป็นหลักนี้นะเนี่ยหลักนี้ถ้าเทียบกัน1 2 3นะครับหลักที่3นะหลักที่2นี่ก็จะต่อกับเจ้าตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อกับเจ้าตัวนี้นะครับตรงกลางตรงนี้นะก็ไม่ต่อนะครับนี่ไม่ต่อนะไม่ต่อนะครับจากวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางนะครับตัวหม้อแปลงก็จะอยู่ขานี้จากตรงกลางมานะครับก็จะประมาณขานี้นี่ก็ไม่ต่อนะครับไม่ต่อนะเนี่ยไม่ต่อแล้วก็ขาตรงกลางของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะต่อกับหม้อแปลงอยู่ขาหนึ่งเนี่ยอยู่ขานี้ครับขานี้แต่อีกขาหนึ่งไม่ต่อกับขาหม้อแปลงนะครับก็น่าจะมีปัญหาจากจุดนี้วิ่งมาถึงหม้อแปลงแล้วก็จากหม้อแปลงเองวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับปัญหาจะอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเขียนวงจรกันดูคร่าวๆนะครับเท่าที่เคยซ่อมมานะเอาสดๆอย่างนี้เลยนะเจ้าหลักเซอร์วิสตัวนี้นะครับหลักเซอร์วิสตรงนี้นะไอคอนเนคเตอร์ไอจุดต่อไฟ300นะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นบวกเป็นลบ300โวลต์ DC แล้วกันนะครับเจ้าตัว300โวลต์ DC เนี่ยจะวิ่งมาที่หลักเซอร์วิสนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะหลักเซอร์วิสจะเป็นหลักตรงนี้1 2แล้วก็3นะครับ1 2 3ประมาณนี้นะนี่นะ1 2 3อย่างนี้นะครับขาที่1นี้เป็นกราวนะครับขาที่1เป็นกราวนะจากนั้นเนี่ยหลักเซอร์วิสเนี่ยเขาจะจ้ำกันนะครับตอนนี้ผมยังไม่จ้ำนะเจ้าตัวหลักเซอร์วิสตรงนี้ก็จะวิ่งมาที่หม้อแปลงครับเข้ามาที่หม้อแปลงจากหม้อแปลงเนี่ยเขาก็จะไปที่เจ้าตัว power MOSFET นะครับMOSFET ผมก็เขียนอย่างนี้แล้วกันผมจำสัญลักษณ์เขาไม่ค่อยได้ก็จะเป็นขาก็จะเป็นขาอันนี้ก็จะเป็น1 2 3นะครับก็เขียนผิดแล้วเนาะเอาตามหลักก็คืออันนี้ลบทิ้งแล้วกันนะครับขออนุญาตนะเขียนสดอย่างนี้แหละเขาจะเข้ามาที่ขาตรงกลางตรงนี้ขาตรงกลางตรงนี้นะครับขาตรงกลางนะเนี่ยขา1ขา2ขา3นะครับเรียงตามนี้นะ1 2 3ขา3นี่ส่วนมากก็จะลงกราวครบวงจรไปนะครับขา1ก็จะเป็นขาเกตนะครับขาเกตนะเกตเดนซอสอะไรประมาณนี้นะจะเท่านี้ก่อนอันนี้คือหม้อแปลงนะอันนี้คือหม้อแปลงหม้อแปลงนะครับคือตอนนี้ปัญหาก็เกิดจากจุดที่ไฟ300ไฟ300ตรงนี้ก็จะวิ่งอีกทีนึงไปที่ power MOSFET นะครับหรือว่า power IGBT นะมี2ตัวนะเนี่ย IGBT ลักษณะนี้นะครับเขาจะเอาอีกแล้วเขาจะเข้าที่ขากลางนะขากลางนะครับขากลางตรงนี้นะอันก็เป็น1 2 3 1 2 3ก็จะเป็นเกตเดนแล้วก็ซอสนะครับขาเกตขาเดนขาซอสประมาณนี้ก่อนนะเขาจะวิ่งเข้าขากลางนะครับขากลางแต่ละขาที่เราวัดได้ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ขากลางนะครับประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เราวัดขั้วบวกของตรงนี้ขั้วบวกของตรงนี้วัดมาตรงนี้ได้ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้ได้นะครับหลักที่3ก็ตรงนี้ได้แต่จากหลักที่2เนี่ยครับหลักที่2ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้อยู่ตรงกลางตรงนี้วิ่งมาหาหม้อแปลงนี่ไม่มีอันนี้โดนตัดขาดนะครับแล้วก็จากจุดนี้นะครับมอสเฟตตัวนี้มาหาหม้อแปลงตรงนี้ใช้ได้นะครับจากจุดตรงนี้หม้อแปลงเขามี2ขั้วนะเขามี2ขั้วนี่มี2ขั้วก็คือขดเข้ากับออกซึ่งมันก็คือขดเดียวกันนั่นแหละนะครับตรงนี้วิ่งมาหาที่มอสเฟตนะครับมอสเฟตขาตรงกลางตรงนี้วิ่งได้ขา1ขา2ขา3วัดมาตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราวัดจากจุดนี้มาจุดนี้มันต้องได้ปกติมันต้องได้แต่มันไม่ได้ก็แสดงว่าหม้อแปลงตัวนี้อาจจะมีปัญหาขาดนะครับขาดนะเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้1จุดเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้ออก1จุดลอยออกก่อนนะครับลอยออกก่อนนะ1จุดแล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมมองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นนะเดี๋ยวเราถอดออกก่อนถอดออกเลยนะครับถอดตรงนี้1 2แล้วก็มาไล่วงจรดูแล้วก็ดูตัวหม้อแปลงเป็นหลักว่าหม้อแปลงขาดไหมเกิดจากอะไรไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าลักษณะพวกนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะโอเคเดี๋ยวเราถอดออกนะครับถอดออกโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดเจ้าตัวหม้อแปลงออกนะครับแล้วก็ยกเจ้าตัว CT ตัวนี้ออกนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นลายวงจรนะลายวงจรนี่ก็จะมีหลักที่1นะครับขาที่1ขาที่2ขาที่3นะไฟจะเข้าไฟบวกนะครับไฟบวกจะเข้าหลักที่3ก่อน1 2 3ตรงนี้นะหลักที่3ตรงนี้นะครับนี่นะหลักที่3จากนั้นหลักที่2กับหลักที่3นี่เขาจะเอาตะกั่วแต้มกันนะครับเพราะฉะนั้นหลักที่2ก็จะวิ่งมาที่เส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นนี้นะเส้นนี้ก็จะวิ่งมาที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขาที่1ตรงนี้จากนั้นก็จะออกอีกขดหนึ่งนะครับขดเดียวกันนั่นแหละเข้าด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้ก็จะมาต่ออยู่กับเจ้าหลังตัวนี้นะครับส่วนด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็น่าจะมาที่เจ้าตัวไดโอดแถวนี้ไหมนะครับไปแถวไหนผมก็ไล่ไม่เห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยมาที่ R ตัวนี้นะครับก็เป็นวงจรแคปเปอร์อะไรต่างๆก็ว่านไปนะครับก็จะมาด้านนี้หน่อยนึงแล้วก็มาด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวหลักของเราครับคราวนี้เป็นไปตามคาดก็คือขาดนะครับขาดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะมีเสียงแบ็คกราวด์เข้ามาเนี่ยครับนี่นะตัวนี้ขาดนะครับขาดหักไปเลยนะก็ตรงนี้ผมก็แกะค้นๆเรียบร้อยนะครับก็เราก็ต่อสายตรงนี้นะครับเราจะไม่รื้อพันใหม่นะตัวนี้จะอยู่รอบนอกนะครับอันนี้อยู่รอบในถ้ารื้อก็คงจะวุ่นวายนะครับหรือไม่เราก็ซื้อใหม่เลยนะแต่คิดว่าน่าจะต่อใช้ตรงทองแดงตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ขาตัวนี้ดูนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ประกอบแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ต่อสายออกมาลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็มาถึงเจ้าตัวหลักสวิตช์นะมาลองทดสอบดูครับตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับขั้วบวกก็จะวิ่งมาถึงตรงนี้หลักสวิตช์นะครับจากหลักสวิตช์ก็จะมาแตะที่หลังเจ้าตัวมอสเฟตตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะก็จะผ่านสวิตชิ่งผ่านหม้อแปลงแล้วก็เข้ามาที่เจ้าตัวมอสเฟตตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการสวิตช์ไปก็เรียบร้อยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในส่วนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าทำงานได้หรือไม่ได้นะต่อไปก็จะเป็นการทดสอบบอร์ดนะครับก็อันดับแรกนี้เราก็วัดความต้านทานของเจ้าตัว IGBT4 ตัวนี้นะครับเราจะวัดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับขา1ขา3ก็ได้นะ26โวลต์26โอห์มนะครับนี่นะก็วัดตรงตุ่มนี้นะครับตรงนี้ก็ได้ประมาณ26โอห์มนะตัวนี้ได้เท่าไหร่26โอห์มก็วัดดูในเบื้องต้นว่าไม่ช็อตไม่ขาดอะไรก็เท่านั้นเองนะครับส่วนสวิตชิ่งเขาจะทำไฟออกไปเท่าไหร่นะครับเราก็ดูที่เบอร์ IC ก่อนตัวนี้แผงตั้งนะครับแผงตั้งประกอบไปด้วย IC 2 ตัวนะครับก็จะเป็น IC UC 3846ตัวนี้นะ3846แล้วก็ TL 084 CN นะครับตรงนี้ก็จะใช้ไฟ15โวลต์กับ-15โวลต์นะครับในการป้อนเข้ามาที่บอร์ดตัวนี้นะเพราะว่าออฟแอมนะครับออฟแอม
ออฟแอมตัวนี้ใช้ไฟบวก15กับ-15ในการทำงานนะครับแล้วก็ IC ตัวนี้ UC เนี่ยจะใช้ไฟบวก15โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแหล่งจ่ายไฟจะต้องจ่ายไฟ24โวลต์ลงมาก่อนแล้วก็ลดทอนลงไปให้เหลือ15โวลต์นะครับแล้วก็ลดทอนลงไปให้เหลืออีก24โวลต์ลบ15โวลต์นะครับตรงนี้อาจจะออกเป็นบวก24ลบ24แล้วก็7815 7915นะครับจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จ่ายไฟมาลองดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงจะได้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเอกสารนิดนึงอย่างนี้นะเอกสารที่มีนะเนี่ยครับ TL084 แล้วก็ UC3846 นะครับเขาจะใช้ไฟเลี้ยง2ไฟนะครับก็คือลบ15โวลต์แล้วก็บวก15โวลต์ลบ15เนี่ยก็จะเข้ามาที่ TL น่าจะขานี้นะครับขานี้นะแล้วก็บวก15จะเข้ามาที่ TL ตรงนี้นะครับอันนี้บวกอันนี้ลบนะครับบวกกับลบนะแล้วก็ UC นะครับ UC นี่ผมไม่แน่ใจว่าขาไหนนะอาจจะขา15นะครับขา15นี่แหละที่ใช้บวกนะครับไฟบวก15โวลต์แล้วก็แรงดันก็จะออกจุดนี้ 6.5 นะครับประมาณนี้นะก็เดี๋ยวลองเลยนะครับลองเลยนะก็ลองด้วยวิธีการอย่างนี้เลยก็ได้ลองดูครับจะได้ไม่ได้ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับประมาณนี้นะติดก็ใช้งานได้ไม่ติดก็ต้องซ่อมกันต่ออีกนะครับว่าไฟบวกไฟลบออกไหมนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นกราวนะตรงนี้อาจจะเป็น79กับ75นะครับหรือว่า15นะลองดูก่อนตรงไหนเป็นกราวนะครับตรงตัวถังนี่เป็นกราวแน่นอนนะเนี่ยตัวถัง IC ตัวนี้นะครับเนี่ยลบนะโอเค IC ตัวนี้เป็น IC 78นะครับเป็นเบอร์เป็นไฟบวกนะเดี๋ยวเราลองวัดดูครับก็เดี๋ยวเราจ่ายไฟ300โวลต์เข้ามา300โวลต์นี่ผมก็จะเอาจากเจ้าบอร์ดตัวนี้เลยนะช้าหน่อยนะครับไฟบวกนะไฟบวก300โวลต์ตรงนี้นะครับก็เข้ามาที่จุดนี้เลยนะครับจุดนี้นะไฟบวกตรงนี้นะครับอันนี้ลอง300โวลต์ครั้งเดียวเลยแล้วก็ลบครับไฟลบตรงนี้บวกกับลบนั่นเองนะลบก็จะมาจุดนี้นะครับจุดนี้นะโอเคลองเลยนะครับจะเป็นยังไงถ้าเปิดปั๊บไฟติดก็โอเคถ้าไม่ติดหรือระเบิดก็ว่ากันไปนะครับไปพร้อมกันเลยนะลองดูครับชักเสียวๆเหมือนกัน3 2 1ไม่ติดนะครับไฟไม่ติดนะไฟไม่ติดเลย1ไฟไม่ติดสวิตชิ่งไม่ทำงานหรือว่าชุดนี้มีปัญหาก็ต้องทดสอบดูครับคราวนี้ลองดูไฟบวกไฟลบตรงไหนผมจ่ายหมดแล้วนะเปิดแล้วนะอันนี้บวกนะครับไฟบวกนะไฟบวกเข้าแล้ว300กว่าโวลต์นะครับเข้าแล้วนะสวิตชิ่งทำงานไหมเนี่ยสวิตชิ่งไม่ทำงานนะครับสวิตชิ่งไม่ทำงานไม่มีไฟออกนะก็แตะลบตรงนี้ครับแตะลบตรงนี้เราก็รู้ละสวิตชิ่งทำงานไม่ทำงานเนี่ยเรามาแตะข้างหลังตรงนี้ครับตรงนี้ต้องมีไฟนะเนี่ยตรงนี้ต้องมีไฟเนี่ยไม่มีไฟครับไม่มีไฟเลยโอเคซ่อมภาคจ่ายไฟต่อครับเดี๋ยวเอาหลักเซอร์วิสออกอีกรอบหนึ่งก่อนเพื่อความปลอดภัยของ IGBT นะครับโอเคครับเรามาทำการซ่อมกันนะครับในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นนี้เราต้องทำการถอดเจ้าตัว MOSFET ออกนะครับ MOSFET ที่ผมถอดออกนี่ก็คือเบอร์ K3878 นะครับตัวนี้นะทำไมเราถึงถอดนะครับทำไมลุงถอด1เราต้องถอดเพราะว่าเราต้องการวัดสัญญาณพันว่ามีสัญญาณพันมาไหมนะครับ IC ทำงานได้ไหมถ้า IC ทำงานได้แล้วทำไมไม่มีไฟออกมาด้านนี้ซึ่งก็จะเป็นสเต็ปต่อไปนะครับแล้วก็เราก็ดูว่า MOSFET นี่ทำงานช็อตไม่ช็อตนะครับไอช็อตไม่ช็อตนี่เราวัดในวงจรได้นะครับก็ถอดไปก่อนนะครับลักษณะนี้ก็จะคิดว่าน่าจะไม่มีสัญญาณพันนะครับลองดูนะครับตอนนี้ผมปล่อยไฟ300เข้ามานะไฟ300นะครับเข้ามาอยู่ที่ขากลางนะครับอันนี้ขาเกตขาซอสขาเดนนะครับขาเกตนะขาเกตเนี่ยสัญญาณพันไม่มีนะครับสัญญาณพันจะออกที่ IC ตัวนี้
นะครับขาที่6นะ IC ตัวนี้คือ UC 3843นะครับ3843นะไม่มีสัญญาณเข้ามานะครับไม่มีสัญญาณออกมาเลยนะแล้วก็ไฟ reference ก็จะไม่มีนะครับคราวนี้เรารู้แล้วว่าเขาทำงานไม่ได้นะคราวนี้เอกสารนะครับเอกสารเนี่ยเราตรวจสอบดูที่เอกสารนะเอกสารนี่เขาก็จะบอกว่าขาที่7นี่จะมีไฟประมาณ9ถึง15โวลต์นะครับ9ถึง15โวลต์8.5ถึง9โวลต์จะทำงานนะครับแล้วก็อันนี้ปกติของเขาจะได้เท่ากับเท่านี้นะโดยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูไฟครับเราดูไฟที่สตาร์ทที่ขา7นะขา7เนี่ยมีประมาณ8โวลต์ซึ่ง8โวลต์เนี่ย IC จะไม่ทำงานครับต้องอยู่ที่ประมาณสัก8.5 ถึง 8.4 โวลต์นะครับถึงจะทำงานนะอันนี้แรงดันมาต่ำนะครับอันนี้มาตรงนี้มาได้150กว่าโวลต์นะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็เหลืออยู่8โวลต์ก็คงต้องไล่ในส่วนนี้นิดนึงหรือไม่ก็ IC อาจจะมีปัญหาหรือตัวในเสื่อมเราก็ไม่รู้นะคราวนี้ปัญหาต่อมานะครับเราต้องทำการเช็คแรงดันขาที่3ครับขาที่3จะต้องเป็น0โวลต์เท่านั้นนะ IC ถึงจะทำงานด้วยมี2เงื่อนไขนะเงื่อนไขแรกก็คือไฟตรงนี้ต้องได้ 8.5 โวลต์ขึ้นไปนะครับ 8.5 โวลต์ขึ้นไป IC ถึงจะทำงานจากนั้นนะครับขาที่3ก็จะต้องได้0โวลต์ถ้า IC ตัวนี้มีไฟได้แล้วนะครับขาที่8ก็จะต้องมีไฟ5โวลต์แล้วทุกขาก็จะมีตามมาแล้วก็ขาที่3จะต้องได้0โวลต์เงื่อนไขก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ IC ไฟไม่ถึงขาที่8ก็ไม่มีไฟแต่ขาที่3จะเป็นยังไงลองดูนะผมลองสำรวจดูเบื้องต้นแล้วนะครับขาที่7นะครับเนี่ยขาที่7ขาไฟได้8โวลต์นะขาที่5นี่เขาไม่ทำงานครับเพราะว่าไฟเลี้ยงไม่พอนะไฟเลี้ยงไม่พอขา5เลยไม่ทำงานถ้าขา5ทำงานจะมีไฟ5โวลต์ครับแล้วคราวนี้ขาที่3ครับ1 2 3ขาที่3เนี่ยจะต้องได้0ครับ IC จะทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามนะครับจะต้องได้0โวลต์อันนี้ IC ทำงานอยู่แต่ทำงานไม่เต็มที่ไม่สามารถผลิตพัดออกมาได้เพราะว่าขาที่3นี่ได้ไม่ได้0โวลต์ครับขาที่3มีปัญหาโอเคนะครับปิดก่อนนะคราวนี้มาดูตัวสรุปกันหน่อยนึงผมได้วัดไว้เรียบร้อยแล้ววัดรอแล้วนะเพื่อไม่เสียเวลาพวกเรานะครับตรงนี้คือไฟ300โวลต์ที่วัดเมื่อกี้นะครับเนี่ยตรงนี้ได้8โวลต์ขาเรฟเฟรนซ์ได้ 0.5 โวลต์หรือ0โวลต์นั่นเองนะครับแล้วก็ขาที่3นี่ได้ 1.4 โวลต์อันนี้คือเป็นการทดสอบแบบทั่วไปนะครับแล้วก็ IC ตัวนี้นะครับ UC เราสามารถทดสอบในวงจรได้เลยเราสามารถปล่อยไฟเข้ามาที่ขา7เลยครับปล่อยเข้ามา9โวลต์เลยผมปล่อยเข้ามาเลยนะครับ9โวลต์พอปล่อยเข้ามา9โวลต์นะครับปล่อย9โวลต์ตรงนี้นะนี่9โวลต์เราปล่อยตรงนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูนะโอเคตรงนี้คือไฟ9โวลต์สีแดงนะไฟ9โวลต์นะครับผมเปิดซัพพลายขึ้นมา9โวลต์นะครับตอนนี้เปิดแล้วนะ9โวลต์ลองดูครับ9โวลต์นะอาจจะมีแสงหน่อยนะครับโอเคขาที่7ครับขาที่7ได้ได้9โวลต์แล้วนะขาที่7ได้9โวลต์ขาที่8ครับขาที่8ได้4โวลต์ได้ 4.9 หรือ5โวลต์นะแล้วก็ขาที่3ครับขาที่3ก็จะได้ 2.2 โวลต์ขาที่1ครับขาที่1ได้ 6.5 ประมาณนี้นะคราวนี้พอได้แล้วนะครับพอได้ผมขอสรุปเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับขอสรุปเป็นตัวนี้นะนี่ครับเนี่ยตัวนี้นะแรงดันนะครับแรงดันตอนนี้ได้อยู่ที่ตามนี้เลยขาที่3มีปัญหานี่ขาที่3มีปัญหานะขาที่3ต้องได้0โวลต์ครับเพราะฉะนั้น IC ตัวนี้ไม่ทำงานตอนนี้เรามีปัญหา2ส่วนก็คือส่วนแรกก็คือแรงดันไฟขา7ได้ต่ำได้8โวลต์ต้องได้ 8.4 หรือ 8.5 โวลต์นะครับแล้วก็สเต็ปที่2ก็คือขาที่3ต้องได้0โวลต์ครับขานี้จะเป็นขาที่ครบวงจรที่กราวครับครบวงจรที่กราวเป็นขาไอเซนนะครับส่งแรงดันออกมาถ้าวงจรที่กราวครบนะครับแรงดันตรงนี้จะหายเป็น0โวลต์ลงไปถ้าได้0โวลต์ IC ตัวนี้จะไม่โปรเทค
ประมาณนั้นนะครับจะไม่โปรเทคนะอันนี้แรงดันกระแสเนี่ยหรือว่าแรงดันเขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาขาดนะครับเขาขาดเท่าที่ทำมานะโอเคเรามาดูกันครับต่อกันนะครับหลังจากที่เราตรวจสอบในวงจรเรียบร้อยนะครับขาที่3เนี่ยปกติขาที่3จะต้องได้0โวลต์ตัว IC เนี่ยเขาจะส่งแรงดันออกมาเองนะครับเขาจะส่งแรงดันออกมาแล้วเขาส่งแรงดันออกมานี่ถ้าอุปกรณ์นะครับอย่างตัวต้านทาน 1K แล้วก็ 2.2 โอห์มนี่ไม่ขาดนะไม่ขาดนี่แรงดันเนี่ยไอ้2-3 โวลต์ตัวนี้ก็จะไหลลงกราวไปนะครับแล้ว IC ก็จะทำงานได้ตามปกติของเขาอันนี้ก็จะเป็นขารับรู้แรงดันรับรู้กระแสนะครับเวลาที่เจ้าตัว power MOSFET ตัวเนี้ยเขาทำงานได้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะครบวงจรที่ตรงนี้นะครับครบวงจรตรงนี้แล้วก็ปกติก็จะไหลเข้ามาด้านนี้นะครับแต่ว่า IC ตัวเนี้ยส่งแรงดันออกมาเองนะครับส่งแรงดันออกมาเพื่อตามระบบของเขานะครับเพราะว่าผมเคยซ่อมแล้วก็เคยลอยวงจรตรงนี้ออกมาดูนะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่งนะครับที่เจอตัวต้านทานขาดนะครับส่วนมากจะเจอตัวต้านทาน 2.2 โอห์มขาดตัวนี้ขาดนะครับตัวนี้ขาดนะก็เท่านั้นเองก็คือไม่ครบวงจรเท่านั้นเอง IC ก็เลยโอเวอร์โหลดไปหรือว่าโปรเทคนะครับโปรเทคนะแต่ปัญหาของเราตอนนี้น่าจะอยู่ที่ตัว VCC ด้วยไม่ถึง 8.5 โวลต์นะครับตัวนี้น่าจะเจออยู่นะครับตัวนี้อยู่ตัวไหนครับคราวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นขาที่3นะเขาจะออกมาก็เจอ R ตัวนี้ 1K นะครับแล้วก็ R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ 2.2 โอห์มซึ่งผมวัดดูแล้วนี่น่าจะมีปัญหานะครับ R ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน R ตัวนี้ครับถอดออกมานะแล้วก็เปลี่ยนต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนตัวต้านทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะ R 2.2 โอห์มนะครับที่ต่อลงกราวนะก็ในเบื้องต้นก็เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น R 1K แล้วก็แบ่งแรงดันนะครับแบ่งแรงดัน 2.2 โอห์มตรงนี้ลงกราวแล้วก็ตรงนี้เป็นขาซ้อนนะครับทำให้ไอตัว K3878 เนี่ยครบวงจรนะครับถ้า R ตัวนี้ขาดแรงดันตัวนี้ก็จะมีโผล่ขึ้นมานะครับจะเป็น1โวลต์2โวลต์ก็ตามนะ IC ก็จะหยุดการทำงานนะครับประมาณนี้นะคราวนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาที่10โวลต์นะครับเราลองที่ไฟกระแสตรงก็9โวลต์นะ9โวลต์จ่ายเข้ามาที่ขา7ตรงนี้นะครับโดยตรงเลยนะเนี่ยประมาณ9โวลต์นะครับเราจะดูว่า IC ทำงานไหมเราก็ดูที่ขา5ครับคราวนี้ขา8ก็จะได้ขาแรงดันนั่งยิงอยู่ที่ประมาณ5โวลต์นะครับเอาเป็น5โวลต์นะแล้วก็ขาที่3ครับขาที่3คือตัวปัญหานะตัวปัญหาก็เป็น0โวลต์ไปแล้วอันนี้ขา RT/CT ครับถ้าตรงนี้ไม่มีไฟสัญญาณพันก็จะไม่เกิดที่ขา6ตรงนี้ด้วยนะครับขา6ออกแล้วนะพันออกประมาณ8โวลต์ซึ่งจะแรงมากนะถ้าเป็นกระแสตรงแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่ขาเกตเนี่ยก็ประมาณ8โวลต์ครับแล้วก็เราเช็คซีเนอร์ตัวนี้ด้วยตัวนี้เป็นซีเนอร์ประมาณ15โวลต์ประมาณ15-18โวลต์ถ้าจำไม่ผิดนะหรือ20โวลต์นะครับประมาณนี้นะถ้าตัวนี้เสียนะโอเคตอนนี้ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับก็เหลือแต่แรงดันที่ขา7ตรงนี้นะครับเราก็ต้องลองดูว่าถ้าจ่ายไฟเข้ามาเขาจะสตาร์ทได้ไหมสตาร์ทปึ้งขึ้นไปแล้วพันก็จะออกนิดนึงนะครับแล้วก็จะไฟที่ขา8นี่ก็จะสูงขึ้นไปเองนะครับจะสูงขึ้นไปเองนะเราลองใช้ออสซิลโสโคปเช็คดูนะครับนี่สัญญาณพันของเขานะครับประมาณนี้นะขา8ครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ขา1 2 3 4ขาที่4นะครับขา CT/RT นะตรงนี้เนี่ยสัญญาณจะเป็นสัญญาณซอทูธนะครับตรงนี้จะกำหนดความถี่กำหนดค่าเวลานะครับกำหนดความถี่ที่จะออกตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ขานี้ไม่มีนะครับซึ่งจะต่อ R ต่อ C ภายนอกนะถ้าขานี้ไม่มีนะพันก็จะไม่ออกด้วยนี่ก็เป็นข้อกำหนดของเขาโอเคถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับถือว่าสมบูรณ์แล้วนะเราก็ลองด้วยไฟ300ดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองด้วยไฟ300ให้ดูครับคราวนี้มาต่อกันด้วยไฟ300นะครับก็จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ300โวลต์นะตรงนี้นะครับนี่300โวลต์นะแล้วก็ดูที่สัญญาณพันครับคราวนี้เมื่อกี้ได้ประมาณ7-8โวลต์กระแสตรงนะครับแต่ถ้าเป็นไฟ300จะได้ประมาณสัก 0.5-0.6 นะครับประมาณนี้นะเราเช็คด้วยมิเตอร์ดิจิตอลแล้วก็เช็คที่กระแสสลับดูครับถ้าใครไม่มีสโคปนะได้ประมาณ2โวลต์นะเนี่ยแรงดันก็ขึ้นนะครับอันนี้เป็นสัญญาณพันนะเราเช็คที่ไฟที่ขา7ดูครับคราวนี้ไฟที่ขา7จะได้ประมาณ8โวลต์ครับเขายังทำงานไม่เต็มที่ยังไม่เต็มที่นะ
มีพันออกนิดนึงประมาณ 0.5 0.6 นะอันนี้ถือว่าทำงานได้ IC ทำงานได้นะครับถือว่าทำงานได้นะเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วดูที่ขา5ครับคราวนี้ขา5จะได้ประมาณสัก 0.5 จากที่ได้5โวลต์นะเพราะว่าเขายังสตาร์ทไม่เต็มที่ครับถ้าอันนี้คือจังหวะสัญญาณสตาร์ทมาเท่านั้นเองถ้าใส่มอสเฟตเข้าไปแล้วเขาจะทำงานสูงขึ้นนะครับเต็มที่ขึ้นตรงนี้ก็จะได้ประมาณสัก10กว่าโวลต์เลยนะครับ10กว่าโวลต์นะ10 ถึง 15โวลต์ไม่เกินนั้นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเต็มที่5โวลต์แล้วCTRT เนี่ยที่เราเคยวัดได้2โวลต์ก็จะประมาณเท่านี้ครับมันจะน้อยมากนะครับแต่ตัวนี้จะต้องได้0โวลต์ตลอดนะครับประมาณนี้นะอันนี้ถือว่า IC ทำงานได้นะครับมีไฟ300เข้ามาก็ถือว่าทำงานได้เพราะมีสัญญาณพันเดี๋ยวเราดูด้วยเจ้าตัวสโคปกันนะครับจะต่างกันนะความแรงของสัญญาณจะต่างกันนะครับเนี่ยอันนี้สัญญาณขึ้นแล้วประมาณนี้นะครับมีสัญญาณอันนี้คือพันนะแล้วถ้าเป็นซอทูธนะครับเนี่ยซอทูธก็เท่านี้ครับแทบจะมองไม่เห็นนะลองกดออโต้ดูซอทูธจะเป็นยังไงเราจะไม่เห็นชัดเจนนะครับเหมือนกับไฟกระแสตรงที่เราป้อนเข้าไปนะครับประมาณนี้คุณภาพของเจ้าสโคปก็จะไม่ค่อยได้นะครับความสวยงามนะไม่ค่อยได้แต่มีสัญญาณพันออกมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับถือว่าทำงานได้นะครับเราก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงก็ใส่มอสเฟตเข้าไปนะครับถ้าทำงานไม่ได้มีสิ่งเดียวที่เราต้องพิจารณาคือแรงดันตรงนี้นะครับอาจจะต้องมีเปลี่ยน C เปลี่ยน R แถวนี้ไหมนะครับลองดูก่อนต้องใส่ power MOSFET เข้าไปก่อนนะครับโอเคครับเรามาทดสอบกันนะครับตอนนี้ผมจะปล่อยไฟ300โวลต์เข้ามาที่ switching นะครับหลังจากที่ติดตั้งเจ้าตัว MOSFET เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราวัดสัญญาณเรียบร้อยแล้วว่ามีพันออกมานิดนึงนะครับเป็นพันลักษณะเป็นการสตาร์ทออกมาก่อนนะครับถ้า IC ทำงานไม่ได้เลยเนี่ยพันก็จะสตาร์ทออกมาไม่ได้นะครับก็จะเราคงจะต้องเปลี่ยน IC หรือไม่ก็ต้องพิจารณาที่แรงดันนะครับแรงดันไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ที่เหตุผลที่เปลี่ยน IC เพราะว่าในตัว IC เองนี่จะมีซีเนอร์อยู่นะครับที่คุมไฟอีกทีนึงตรงนั้นอาจจะมีความผิดพลาดได้นะครับมีความคลาดเคลื่อนได้ก็ต้องเปลี่ยน IC แล้วก็เช็คไฟเข้ามานะครับคราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามนี้นะก็ยังไม่ได้ใส่ในส่วนของ IGBT ด้านเอาพุตตรงนี้นะครับก็เราเช็คเลยนะครับเราก็จะเช็คดูนะว่าไฟ24ออกไหมนะครับตรงนี้คือกราวนะตรงนี้คือกราวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นชุดไฟ24โวลต์แล้วก็แตะตรงนี้ก็ได้นะครับลองเปิดดูนะครับ3 2 1เปิดแล้วไม่มีระเบิดไม่มีอะไรนะเช็คเลยครับเราแตะไปที่หลัง IF ได้เลยนะครับถ้า IF มีไฟมีไฟแล้วนะมีไฟก็อยู่ที่8โวลต์นะครับก็ทำงานได้ด้วยนะครับ IF ตรงนี้ทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็ไฟต้องออก24โวลต์หรือ25โวลต์โดยประมาณอันนี้ออกที่26โวลต์นะครับก็จะสูงนิดๆนะครับสูงนิดๆนะสูงนิดหน่อยประมาณ20จริงๆเขาจะอยู่ประมาณ24ถึง25อันนี้ก็ประมาณ26โวลต์ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้นะครับอันนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับคราวนี้เรามาวัดไฟตรงนี้ดูนะครับวัดไฟตรงนี้ดูจะเป็นยังไงนะจะได้แรงดันเท่าไหร่นะครับอันนี้คือกาวร้อนนะก็วัดไปที่ขา7ครับขา7นะเนี่ยอยู่ที่15โวลต์ครับจากที่ประมาณ8ปกติจะอยู่ที่8โวลต์สตาร์ทที่8โวลต์สตาร์ทที่8โวลต์นะครับพอเขาทำงานเต็มที่ก็อยู่ประมาณ15โวลต์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะส่วนค่าอื่นผมไม่ได้วัดนะเพราะว่าไม่อยากวัดจิ้มไปจิ้มมาเดี๋ยวจะระเบิดนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับต่อไปก็ก่อนก็เอาไฟเข้าที่หลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับแล้วก็เอาหลอดไฟมาคอมตรงนี้ถ้าติดก็ถือว่าปิดงานไปนะครับลองดูนะผมก็จะเอาไฟตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวขอหยุดกล้องนิดนึงนะครับโอเคครับมาทดสอบกันนะตอนนี้จ่ายไฟมาที่300โวลต์ตรงนี้นะครับจุดนี้นะบวกแล้วก็ลบนะครับแล้วก็ใช้หลอดไฟคอมตรงนี้เลยนะครับยังไม่ได้ทดลองเพราะว่าเกิดระเบิดแล้วก็ระเบิดในครั้งเดียวครับเดี๋ยวจะพลาดในการบันทึกคลิปการระเบิด
ก็ไม่อยากให้ระเบิดนะโอเคตอนนี้ได้เรียบร้อยเราเช็คอะไรไปบ้างนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะไฟ25-26โวลต์ออกเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คความต้านทานที่เกจไดตรงนี้ก็ได้ประมาณสัก20กว่าโอห์ม26โอห์มโดยประมาณนี้นะครับก็พร้อมกันทั้งหมดเลยลองดูครับหลอดไฟติดไหมถ้าหลอดไฟติดก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์นะครับโอเคเรียบร้อยนะ3 2 1เรียบร้อยทำงานได้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าปิดงานนะครับปิดงานแล้วก็จบงานไปนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาสรุปตบท้ายกันหน่อยนะครับใน2ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ผมเทส IC นะครับเทส IC ด้วยไฟ300โวลต์แล้วก็เทส IC ด้วยไฟบวก9โวลต์นะครับจากแรงจ่ายภายนอกนะเราก็จ่ายมาที่ขา7ตรงนี้นะครับ9โวลต์นะแต่ถ้าแรงดันของเขาเองเนี่ยมาถึงตัวนี้ได้อยู่ที่ประมาณ8โวลต์ครับพอ8โวลต์เสร็จเนี่ยเราทดสอบแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเกิดทำงานได้ตรงนี้จะเป็น0โวลต์แล้วก็จะมีแรงดันออกประมาณสัก 0.4 0.6 โวลต์นะครับตรงพันนะแรงดันก็จะน้อยตามไปนะครับตรงนี้ก็เท่านี้ประมาณ 0.5 โวลต์นะครับก็แสดงว่า IC เนี่ยเราเช็คครั้งแรกนี่เขาทำงานอยู่นะประมาณ 0.5 โวลต์อันนี้ 0.2 โวลต์เพียงแต่ว่าจุดเนี้ยจุด iSense เนี่ยก็คือจุด iSense ก็คือตรงนี้ครับ R ตรงนี้ขาดเท่านั้นเองพอขาดเสร็จพันก็เลยไม่ออกนะครับระบบกลไกภายในตัว IC เขาก็เลยหยุดไม่ให้เกิดพันขึ้นมาเท่านั้นเองนอกนั้นก็ทำงานได้ตามปกติแต่ถ้าอยากจะให้ง่ายที่สุดแล้วก็ทดสอบ IC ได้ง่ายที่สุดก็คือใช้แหล่งจ่ายไฟจากภายนอกนะครับ9โวลต์จริงๆประมาณ 8.5 โวลต์หรือเราใช้9โวลต์ไปเลยนะครับถ้า9โวลต์เสร็จแล้วปกติ IC จะต้องได้อยู่ที่ประมาณ 4.9 ถึง 5 โวลต์อันนี้ก็ตามนี้ครับตามนี้เลยขาที่3ต้องได้0นะครับขาที่3ต้องได้0นะถ้าขาที่3ได้0แล้วเนี่ยประมาณนี้นะถ้าทำงานได้นะตรงนี้ต้องเป็น0โวลต์นะครับนอกนั้นก็เท่ากันหมดเลยนะครับแล้วตรงนี้จะออกอยู่ที่ประมาณสัก8โวลต์นะครับ8โวลต์นะถ้าเป็นกระแสตรงเข้ามาตรงนี้จะได้ประมาณ8โวลต์ก็ถือว่าทำงานได้สมบูรณ์นะครับก็ย้อนดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับก็โอเคครับถือว่ากรณีศึกษานี้เราได้เรียนรู้หลักการอะไรบ้าง1นะครับไล่ไฟนะครับไล่ไฟเข้าหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงสวิตชิ่งขาดไปนะก็ต่อไปจากนั้นก็ดูหลักการทำงานของสวิตชิ่งนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำงานในการทำงานนี้เราก็ต้องถอดเจ้าตัว power MOSFET ออกก่อนแล้วก็เช็คไฟเช็คพันนะครับประมาณนี้นะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ